กระทะเงาเลยนะฮะแดดเที่ยงครับมันแรงหน่อยคอนทราสต์จะเยอะฮะเครื่องเวฟร้อยนะฮะมีเล่มเป็นหน้าเล่มเครื่องนะครับเอกสารของเราครบครับนี่นะครับสำเนาเล่มนะครับโชคหน้าครับแปลงมาจบแล้วนะครับสีเงาครับเป็นสีรถยนต์ครับสีเงาแวบเลยนะครับการตกเงานะฮะไม่มีสนิมฮะบางโทนเหล็กยังเงาฮะวิ่งเลยครับท่อเลดครับนี่ฮะท่อเลดไม่เข้าสนิมฮะดูมชุบครับข้างหน้าเหมือนกันฮะเงาวิ่งนะฮะข้างหน้าชุบเหมือนกันครับข้างหน้าก็ชุบฮะแฮนด์ติดแผงคอฮะตรงแผงคอตรงนี้ก็ชุบนะครับคาบูแดดครับตัวนี้มีเอกสารฮะนี่ครับเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทแล้วก็นี่ให้ดูนะครับเบรกหน้าหลังไฟหน้าใช้ได้นะครับมีสวิตช์กุญแจฮะสตาร์ทไม่ต้องเบิ้ลเลยนะครับบ้างครับดูว่าใช้ได้นะครับดูรอบๆแล้วกันฮะเดินเบานิ่งครับเครื่องรับประกันเลยครับว่าดีจากที่ชมกันก็ผมถ่ายทอดสดอยู่ก็ชมแบบสดๆเลยนะฮะตอนนี้ฮะชมกันไปเลยฮะที่จริงนี่คอนทราสต์มันเยอะตอนเที่ยงรูปตัวจริงสวยกว่านี้ฮะมันจะเงาแล้วฮะรถมันยังใหม่ครับใหม่เงาเลยครับราคาก็ต่อรองกันได้ครับตามสไตล์ผมฮะง่ายๆครับจะลองขับให้ดูนะครับเบานิ่งครับเบรกดีอะไรชุบเยอะครับคันนี้แผงคอยังชุบเลยครับอาร์มก็ชุบครับสวิงอาร์มชุบ
เด็ดเลยนะครับคันนี้เครื่องดีครับแน่นฮะเดินเบานิ่งครับล้อหน้ากว้างฮะเป็นล้อใหญ่โตอยู่ฮะจะพานำทางไปเที่ยวเลยดีกว่าฮะเดี๋ยวผมจะขับไปตรงอ่างเก็บน้ำฮะตรงภูเขาฮะพาเพื่อนๆไปชมวิวเลยครับเบียดผมเลยพาเที่ยวอ่างบางพระเลยนะครับอ่างบางพระนี้น้ำเยอะมีภูเขาด้วยนะครับบรรยากาศดีครับจับชาลี15,000ครับขับไปเรื่อยๆนะครับจะถึงอ่างแล้วครับสายไม้เดิมหรือเปล่าครับมาไกลแล้วครับถึงแล้วครับป้ายอ่างนะครับ
ต้องรับบัตรนะครับรับบัตรนะครับไม่ต้องครับขอบคุณครับมอไซค์ไม่ต้องหรอครับมอไซค์ไม่ต้องรับบัตรนะครับเนี่ยครับมาแล้วครับจะถึงแล้วครับสายเดิมไม่แน่ใจเหมือนกันฮะต้องดูก่อนฮะถึงแล้วครับพาเพื่อนๆมาชมอ่างนะครับเนี่ยนะครับตรงนี้มันจะเป็นจุดไคลแม็กซ์ของทุกคนเลยนะครับรถเรายังเดินเบานิ่งอยู่ครับเนี่ยนะครับชมได้ครับที่ผมขึ้นมาเมื่อกี้ครับบรรยากาศดีครับตรงนี้ตอนเที่ยงแดดมันก็จะมีคอนทราสต์หน่อยฮะรถมันก็เลยมีแต่เงาฮะต้องมาตอนเย็นๆฮะตอนเช้ามันจะมีคนมาวิ่งเยอะ